จริงๆแล้วไม่มีคนเลยมีแต่เพียงสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นเวลานี้ทุกคนรู้สึกเหมือนมีโลกแล้วก็กำลังอยู่ในโลกแต่ถ้ารู้ความจริงแล้วจะรู้ว่าที่โลกปรากฏเพราะจิตเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะเดียวอย่างโลกทางตาปรากฏและดับไปขณะที่เสียงปรากฏเป็นโลกทางหูโลกทางตาดับไปแล้วไม่เหลือเลยแล้วก็มีแต่เฉพาะเสียงที่ปรากฏทางหูแล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นที่เคยยึดมั่นว่าเป็นเราตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าเป็นแต่เพียงเหมือนฝุ่นละเอียดซึ่งมีอากาศธาตุแทรกขั้นอยู่พร้อมที่จะกระจัดกระจายหมดสิ้นไปทุกขณะและในขณะที่กำลังเป็นกองฝุ่นซึ่งมีอากาศธาตุแทรกขั้นอยู่ก็เป็นปัจจัยให้มีจิตเห็นเกิดขึ้นบ้างจิตได้ยินเกิดขึ้นบ้างแต่จิตเห็นก็ไม่เที่ยงจิตได้ยินก็ไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นจิตเห็นเมื่อกี้นี้ก็ดับไปแล้วจิตได้ยินในขณะนี้ก็ได้ยินแล้วก็ดับไปด้วยเพราะฉะนั้นแท้ที่จริงแล้วไม่มีใครเลยในขณะที่รู้ความจริงอย่างนี้ผู้นั้นก็จะรู้ได้ว่าคนอื่นก็ไม่มีเพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังคิดถึงจิตคนอื่นขณะนั้นแท้จริงแล้วก็เป็นจิตของบุคคลนั่นเองที่กำลังคิดเรื่องคนอื่นเท่านั้นถ้าเรื่องที่เป็นความจริงก็คือว่ารู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามปกติตามความเป็นจริงและก็รู้ว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตน